สุดท้ายแล้วเนี่ยไงในคือโยมมีนวิดีโอมุ้ยเปียพอที่มือในการเพิ่มเขาตัวไอ้เด้ให้เจนทัวจงพันมาลองให้ไงนั้นก็โยมมีนโดยจีชาตะกูลนะชากลืนตะกูลเนี่ยแล้วโยมมีนจีกลืนตอนแล้วโยมมาปลายไปเยอะตะกูลโยมมีนมาเตะเพลาเตะไอ้ให้จมูกหนึ่งใส่นี่คือจีใส่ก้อคือจีใส่จุดโอเคเลยตามดาวอีกออกเนี่ยjam tê chả là jam tê now video bye bye